นี้สิไปออกหมายครับผมมื้อนี้ตำเจ้าปลาแดกแล้วครับผมว่าสิไปหาปลาปิ้งครับผมได้เกลือน้ำครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวครับผมว่ามื้อนี้สิมีตัวบ่ครับเดี๋ยวไปชมกันอยู่หมายครับผมครับผมตอนนี้ก็ยำอุปกรณ์กันครับยำมาลุยกันครับผมนี่ท่านไหนก่อนเอามาหามารับมาแล้วขอไปน้ำมันต้องมีแบบนี้ก็ทำอุปกรณ์เอาละครับเดี๋ยวมาดูกันครับผมตอนนี้ก็ตกเป็นระยะ4.5ครับผมตกไม่ตายก่อนครับแล้วรอชมครับผมก็บอกเป็นมัมเนาะโอ้น้าเปียวได้แล้วครับ1 ตัวครับนี่ครับมีหน้าดินคันเดียวครับสวัสดีครับครับผมหลังจากได้ไปบังหันครับตัวนึงครับเนี่ยแรกบังหันครับหิวเงียบเพียงครับตอนนี้เลยต้องปลาก็เลยมากินหน้าดินครับผมบังหันแล้วมาลุยเนี่ยที่2ครับผมมีอะไรกินด้วยมีอะไรแม่นบ่แม่นนะครับเอาไปตีต่อครับผม
แล้วก็มาตกหลิวต่อครับผมหลิวเงียบแห้งครับผมช่วงนี้มันสงสัยจะกินตอนแรงๆไปจ้ะครับตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วครับผมประมาณ5 โมงนิดๆครับผมปลาหลิวยังบ่ได้ยักโตเลยครับผมเงียบแห้งครับโอ้ยมาแล้วเห็นปลาตอดมาเด้อคนเอ้ยมาเด้อโอ้ยครับผมพอถึงพอดีครับผมครับปลาสกางครับผมพอถึงพอดีปะกินงามเลยมาแล้วครับมาแล้วมากินตอนนี้บ่โอ้เขายังบริเวณนี้ตัวเขาตีตะกออยู่ปลานาเมฆครับผมหลังจากไม่ได้ถ่ายครับเมื่อกี้ครับผมปลาตัวแรกของนาเมฆครับผมยอดครับนาเมฆตัวที่2ของนาเมฆครับผมหลอดแห้วแล้วครับหลอดแห้วครับมีคนแห้วอยู่ครับตอนนี้ครับสีครับนาเมฆช่วยนะครับมีคนแห้วอยู่ครับย่งกลางครับตอนนี้ครับผมกำหัวบ่เห็นหางครับตอนนี้ครับยังมีผู้แหวอยู่ครับนี่ครับเดียวแล้วแบ่งปลาตายครับผม